ระธรรมโอวาทของหลวงปู่แหวนสุจินโนเรื่องเจตนาคือตัวกรรมคนเราบางคนเกิดมาแล้วชอบทำแต่ความชั่วทั้งนี้ก็เพราะกรรมเจตนากรรมบุญเจตนากรรมบาปสองอย่างนี้แหละตัวเจตนาเจตนาเป็นตัวกรรมกรรมบาปกรรมบุญเจตนารักษาศีลคือการสำรวมระวังรักษากายรักษาวาจารักษาใจอาศัยความอดทนอดทนด้วยกายอดทนด้วยวาจาอดทนด้วยใจตีติกขาความอดทนคือความอดกั้นต่อบาปอกุศลมันสำคัญอยู่ที่กายวาจาใจอกุศลเจตนากรรมบาปความตั้งใจของเราสำคัญอดีตอนาคตไม่ข้องเกี่ยวตัดออกหมดอดีตอนาคตเป็นธรรมเมาเอาในปัจจุบันรู้ในปัจจุบันละในปัจจุบันวางในปัจจุบันตั้งเจตนาให้จริงกายจริงวาจาจริงใจกายวาจาใจเขาเป็นปกติอยู่แล้วใจก็ไม่ไปที่ไหนคงตั้งอยู่เป็นปกติต้องเอาปัญญาตัดอกุศลเจตนาออกจากใจอย่าให้มันหมักอยู่ในใจประเดี๋ยวจะเดือดร้อนตั้งเจตนาให้แน่วแน่ว่าเราจะทำจิตทำใจของเราให้เบิกบานให้บรรลุมรรคผลนิพพานสัจจะความจริงกายจริงวาจาจริงใจขันตะปารมีอดกั้นด้วยกายด้วยวาจาขันติอุปาปะปารมีอดกั้นด้วยวาจาขันติปรมัตถปารมีอดกั้นด้วยใจตีติกขาความอดกั้นเป็นบารมีธรรมอย่างเอกตัดอดีตอนาคตมุ่งเฉพาะปัจจุบันธรรมอดีตอนาคตมันมาแต่ดึกดำบรรพ์ทั้งส่วนดีส่วนร้ายเนื่องมาจากตัณหาทั้งสามคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาความพอใจหรือไม่พอใจก็ตัณหานี้ละออกจากจิตจากใจเสียก็สบายรูปเสียงกลิ่นรสกามารมณ์ทั้งห้าปล่อยให้เขาผ่านไปผ่านมาดีเขาก็ไม่ว่าไม่ดีเขาก็ไม่ว่ามันสำคัญอยู่ที่เจตนาตัวกรรมบุญเจตนาตัวกรรมบาปเข้าไปครองจิตแล้วทำให้คิดไปปรุงแต่งไปเป็นรักเป็นชังเป็นโกรธเป็นเกลียดให้ละวางตัวนี้อย่าเอาเข้ามาหมักไว้ในใจละอยู่ที่ใจวางอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่อื่นเอาใจนี้ละเอาใจนี้วางจึงใช้ได้ไม่ใช่ไปจำเอาคำพูดในคัมภีร์มาพูดใช้ไม่ได้มันต้องน้อมเข้ามาหากายหาใจของเรานี้กำหนดการละกำหนดการวางลงในกายวาจาใจของเรานี้รวมลงในไตรทวารนี้ไม่ใช่ที่อื่นอดีตอนาคตที่ใจนำมาก็ละเสียหูตาก็อยู่เป็นปกติอินทรีย์ห้าเขาก็ตั้งอยู่ปกติอย่างนั้นรูปเสียงกลิ่นรสกามารมณ์อันนั้นต่างหากปล่อยให้เขาผ่านไปผ่านมาอย่าเอามาหมักไว้ในใจใจของเราให้ตั้งอยู่โดยปกติเวลาจะทำจิตทำใจของเราต้องวางหมดอย่าให้มีสิ่งไม่ดีมีอยู่ในใจจะเดือดร้อนต้องนำออกให้หมดทำใจให้ว่างให้มีความพออดีตอนาคตไม่ต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดอย่าปล่อยให้ใจไปเกาะเกี่ยวข้องแวะส่วนที่เป็นอดีตและอนาคตเป็นเครื่องบั่นทอนปัจจุบันธรรมให้รู้เฉพาะปัจจุบัน
ละปัจจุบันให้รู้มรรครู้ผล